รู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กเหมือนเดิมนะเอาจริงก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ผิดพลาดได้ครับเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบยังรับมือกับปัญหาทุกอย่างได้ไม่ได้ดีหรอกรู้ว่าคนเรามันไม่ได้รับมือปัญหาใหม่ๆหรือแม้กระทั่งปัญหาเก่าๆที่แบบเกิดขึ้นกับเรามา10 รอบ20 รอบอย่างเงี้ยบางทีเวลาเราเจอปัญหาเราก็ยังรับมือมันไม่ได้อยู่ดีครับแต่ก็แค่รับมือได้ดีขึ้นแค่นั้นเองครับอืมผมว่ายังเป็นเด็กคนหนึ่งอยู่นะก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเป็นคนที่วันหนึ่งโตมาแล้วแบบจะต้องทำอะไรเป็นแพทเทิร์นเป็นแพทเทิร์นเป็นแพทเทิร์นมาเป็นแพทเทิร์นพอโตมากลายเป็นเราแบบตีกรอบให้ตัวเองซะเองอะไรเงี้ยสวัสดีครับสวัสดีครับผมฟอสจิรชพงศ์นะครับผมบุ๊ก กสิเดชนะครับเอาจริงสำหรับบุ๊กนะเป็นปีที่กดดันตัวเองหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับใช่ต้องใช้คำว่ากดดันมากๆเลยแหละด้วยความที่เราผ่านหลายๆอย่างมาแล้วเรารู้สึกว่าตัวเรายังเก่งไม่พออะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกอยากเก่งขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยกดดันตัวเองมากๆจนบางทีก็แบบเครียดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าปีนี้ผมก็เจออะไรมาสมควรแต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้ตัวเองแบบชิลขึ้นเยอะใช่แบบคือเรื่องที่เราเจอมันก็ใหญ่นะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราชิลขึ้นอ่ะเหมือนเรามองปัญหาแบบเดี๋ยวมันก็ผ่านไปก็เบาลงนะแต่ว่าปีนี้ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าเราสติ๊กน้อยลงเราแบบเราชิลมากขึ้นอะไรเราปล่อยวางได้เราก็ปล่อยอะไรเงี้ยกลายเป็นกลับกันเหมือนกันนะคือเอาจริงบุ๊กอะเพิ่งมานั่งแบบดิสคัสกับตัวเองเหมือนกันนะว่าตัวบุ๊กเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะถ้าย้อนไปเมื่อแบบปี2ปี3ปีที่แล้วบุ๊กรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแบบชิลมากอะไรเงี้ยไม่ได้คิดอะไรมันก็มีพาร์ทที่เรารู้สึกว่าเราก็ชิลไปไหมอะไรเงี้ยจนบางทีมันเจอนู่นเจอนี่คิดนู่นคิดนี่ไปมากๆกลายเป็นว่าเราจริงจังเรากดดันตัวเองมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับจนกลายมาเป็นแบบทุกวันนี้ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องการใช้ชีวิตครับด้วยความที่โตขึ้นมีอะไรให้คิดเยอะขึ้นไปเจอนู่นเจอนี่มาจริงๆครึ่งปีก่อนนะเนี่ยก็คือกดดันตัวเองมากๆแต่ว่าตอนนี้ก็นั่นแหละพอนั่งดิสคัสกับตัวเองแล้วก็หาทางออกให้ตัวเองได้แล้วครับก็คือแบบเราช่างแม่งมันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพยายามแบบช่างมันเถอะบุ๊กไปเจอคำสอนอย่าเรียกคำสอนเลยเป็นคำพูดของพี่คนหนึ่งแล้วกันคือเขาพูดมาลอยๆนะตอนที่แบบบุ๊กเรียนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วบุ๊กว่าเฮ้ยมันทัชใจบุ๊กมากเลยเขาบอกว่าเวลาบุ๊กขึ้นไปบนเวทีบุ๊กไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะไม่ต้องคิดว่าตัวเองแบบเก่งไม่เก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราใช้ชีวิตมา20 กว่าปีวันนี้เราเก่งที่สุดแล้วเราจะเก่งไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเราแค่ทำให้เต็มที่มีความสุขกับมันแค่นั้นเลยแล้วนั่นแหละเป็นคำที่แบบเปลี่ยน mindset บุ๊กเหมือนกันนะครับว่าเราเก่งกันเท่านี้แหละอย่าไปคาดหวังอะไรมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเริ่มกันใหม่ละกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดก็ที่แล้วก็มันก็มาถามผมว่าแบบกูเครียดเกินไปปะวะอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่ามันก็อาจจะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะนี่ก็มองว่าแบบมันก็แบบเราไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่าก็อย่างที่บุ๊กบอกแหละว่ามันเป็นที่แบบข้างในบุ๊กเองว่าบุ๊กคิดอะไรคิดมากไปอะไรเงี้ยผมก็บอกก็จอยๆอย่าไปคิดมากอะไรเงี้ยมันแบบแต่ก็มันก็ไม่ได้คนมันคิดอะเนาะมันก็ก็ต้องวางไวๆอะไรเงี้ยวางสิ่งที่คิดไวๆแล้วก็ไปกันต่ออะไรเงี้ยใช่เพราะก็อย่างที่บอกเลยว่าเราวันนี้เราทำเต็มที่แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่ตั้งใจทำอันเนี้ยมันอาจจะแบบเป็นปัญหาหรือเปล่าแต่ว่าเราตั้งใจที่สุดแล้วไงมันดีที่สุดแล้วก็โอเคแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยเพราะว่าถ้ามองจากจุดเริ่มต้นที่เรามากับณวันนี้เราก็มากันไกลพอสมควรแล้วก็ไปกันต่อนะครับใช่ก็บอกประมาณนั้นคือผมก็เป็นคนเต็มที่กับทุกงานเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่ถ้าสมมติว่าเราเต็มที่แต่ว่าเราแบบสติ๊กมากไปอย่างเงี้ยมันศิลปะมันไม่ออกมาอะไรเงี้ยก็ได้จากครูเหมือนกันว่าบางอย่างก็ต้องปล่อยจอยคือผมเป็นคนมองปัญหาเหมือนเกมไงแล้วเวลาผมเล่นเกมไม่ผ่านแล้วผมจะแบบอยากเอาชนะซึ่งจริงมันไม่ต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้เหมือนแบบว่าชีวิตก็เหมือนเล่นเกมก็สนุกกับมันก็ได้นะอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบผ่อนเรื่องแบบเรื่องความคาดหวังลงก็กับตัวเองนะก็เลยแบบก็เลยจอยมากขึ้นก็เลยแบบพอเปลี่ยน mindset บางอย่างผมก็ดีขึ้นเลยบางอย่างผมก็ต้องผ่อนบ้างเพื่อที่แบบผมจะดีขึ้นได้อะไรเงี้ยใช่คือปัญหามันก็มีเข้ามาเรื่อยแต่เราก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรเงี้ยใช่ไม่ได้ไปจมกับมันมากแล้วเป้าผมก็ยังเหมือนเดิมครับเพราะว่าเราก็เดินทางกันมาพอสมควรแต่ว่าไอ้เป้าแรกในวงการ
เราก็ยังไม่ไปถึง แต่ว่าระหว่างทางที่มันยังไม่ไปถึงเนี่ยคือถ้าเป็นเมื่อก่อนเราคงจะแบบทำไมมันไม่ได้นู่นนั่นนี่สักทีวะแต่เราก็รู้แหละว่าบางอย่างเราก็ต้องพัฒนาต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าโกผมก็ยังเหมือนเดิมผมก็ยังแบบอยากเป็นนักแสดงที่ดีอยากแบบมีความสามารถก็แบบว่าเพราะว่าเราก็เห็นเด็กรุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ยขึ้นมามันก็แบบเป็นแรงผลักดันให้เราเหมือนกันนะเด็กแต่ละคนมันเก่งมากเลยนะแบบเก่งแบบเก่งมากๆเนี่ยเราก็เอามาเป็นไฟให้เราเหมือนกันใช่เพราะว่าอย่าหยุดอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยน้องทุกคนมันยังแบบพยายามกันเยอะมากๆเนี่ยแล้วเราแบบเราก็เป็นพี่มันเนี่ยเราเข้ามาก่อนอีกมันเราแบบเราจะความพยายามเราก็ต้องแบบให้น้องเป็นพลังให้เราเหมือนกันอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบดูแล้วก็ได้แรงใจมาเยอะเหมือนกันของบุ๊กเป้าหมายก็ยังเป็นเป้าเดิมครับก็เหมือนที่เคยบอกไว้ก็อยากเป็นนักแสดงที่ดีครับแล้วก็ผลิตผลงานออกมาแล้วก็มีผู้ชมแล้วก็แบบเขามีความสุขกับผลงานเราอะแค่นี้ก็โอเคแล้วแต่บุ๊กมีเป้าใหม่ขึ้นมานะใช่บุ๊กมีเป้าใหม่ก็คือ ตอนนี้อยากมีบ้านครับใช่คือตอนนั้นอะด้วยความที่คำว่าบ้านมันก็ยิ่งใหญ่กับเรามากอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็มันไม่ได้คิดแหละครับก็คืออยากมีแหละแต่ว่าก็ยังไม่ได้คิดจริงจังอะไรแต่ว่าตอนนี้พอเราทำงานเราเก็บเงินได้พอสมควรแล้วอะเราก็รู้สึกว่าเราอยากซื้อบ้านที่มันซัพพอร์ตกับที่บ้านเราได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบใช้ชีวิตแบบ ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่อันนี้คือเป้าต่อไปแต่ว่าเป้าเก่าก็ยังไม่ได้นะครับก็ยังรู้สึกว่ายังต้องพยายามอีกครับยังต้องสู้อีกยังต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับตอนนี้เลยนะคือการออนสเตจร้องเพลงนี่แหละใช่เพราะว่าเอาจริงอ่ะถ้าทุกคนรู้ติดตามบุ๊กมาอะไรเงี้ยจะพอรู้ว่าบุ๊กแบบเป็นคนที่ไม่เคยกล้าร้องเพลงเลยเล่าย้อนไปสมัยแบบมัธยมอย่างเงี้ยเพื่อนเวลาเขาไปคาราโอเกะกันใช่ปะเขาก็จะไปจอยร้องเพลงอะไรอ่ะแต่คือบุ๊กอ่ะจะเป็นคนที่แบบหูขนาดแค่ห้องคาราโอเกะแล้วเป็นเพื่อนที่แบบสนิทอย่างเงี้ยยังไม่กล้าร้องเลยหรือแบบบางทีร้องเพลงในห้องน้ำแล้วแม่แบบทักมาว่าเฮ้ยร้องเพลงเพราะนะเราก็เงียบแหละเราก็แบบอุ้ยมีคนทักอะไรมีคนได้ยินอะไรเงี้ยเราก็จะขี้เขินอะไรเงี้ยมันมีวันหนึ่งแหละที่เราขึ้นคอนเสิร์ต LL อะไรเงี้ย LL รอบแรกอะครับใช่แล้วเรารู้สึกว่าหุ้ยนี่มันเป็นที่ของเราได้นะในวันหนึ่งอะบุ๊กก็รู้สึกบุ๊กจอยมากกับการที่แบบเราออนสเตจมองไปแล้วเจอคนแบบเยอะๆแล้วเขาแบบคอยให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยแล้วบุ๊กรู้สึกว่าเฮ้ยบุ๊กอยากทำมันแบบอยากปลดปล่อยพลังงานหรือความหมายของเพลงให้มันออกไปแบบให้มันกว้างมากๆอะไรเงี้ยก็เลยเป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วก็แบบเป็นสิ่งที่อยากทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับน้องสตางค์เงี้ยร้องแล้วแบบหูพลังเสียงแบบยิ่งตอนนั้นเห็นน้องร้องเพลงรักแรกตอนนั้นไปแฟนมีกับน้องอ่ะแล้วแบบเหมือนพอสงบเงียบหมดเลยแล้วน้องร้องอะไรเงี้ยโอ้แบบมันมหัศจรรย์มากอ่ะมันเขาเรียกว่าสะกดจริงๆอ่ะหรือแบบพี่เจฟซาเตอร์อย่างเงี้ยเราไปดูคอนเสิร์ตพี่เขาอย่างเงี้ยหรือพี่นนทนนท์อย่างเงี้ยเวลาเขาร้องแล้วแบบมันเป็นการสะกดคนดูอ่ะรู้สึกว่าเราอยากให้พลังเสียงของเรามันไปถึงขั้นนั้นจังเลยอะไรเงี้ยหรือแบบความมั่นใจในตัวเองเราไปถึงขั้นนั้นจังเลยท้าทายตัวเองครับมองเป็นความสนุกละกันอย่างบทบาทที่ได้รับคาแรคเตอร์ที่ได้เล่นอย่างเงี้ยมันก็ท้าทายมันก็ชาเลนจ์เนาะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเรื่องที่อีกไม่นานก็เดี๋ยวจะเปิดกล้องแล้วก็สกาเลตฮาร์ทอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบท้าทายมากๆเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเล่นแบบไกลตัวคุณชายเนาะขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นการชาเลนจ์ตัวเองที่ดีเหมือนกันเพราะว่าเราก็เป็นคนเต็มที่อยู่แล้วอันนี้ก็ต้องเต็มที่มากเข้าไปอีกอะไรครับใช่ผมว่ายังเป็นเด็กคนหนึ่งอยู่นะแต่ว่าถ้ามองตัวเองตอนนี้ตอน27กับตัวเองตอนแบบมหาลัยหรือว่าแบบม.ปลายอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าตัวเองมีแบบความรับผิดชอบขึ้นเยอะก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเป็นคนที่วันหนึ่งโตมาแล้วแบบจะต้องทำอะไรเป็นแพทเทิร์นมาเป็นแพทเทิร์นเพราะว่าเด็กๆก็เป็นคนที่แบบไม่เคยอยู่ในกรอบเลยพอโตมากลายเป็นเราแบบตีกรอบให้ตัวเองซะเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าต่างเหมือนกันครับแต่ว่าชอบตัวเองเวอร์ชันนี้นะเวอร์ชันที่แบบว่าทำอะไรแล้วแบบเป็นไปตามแผนอะไรเงี้ยก็รู้สึกแฮปปี้เพราะรู้สึกว่า24ชั่วโมงอะถ้าใครแบบติดตามผมรู้สึกว่าผมอะทำอะไรแบบเยอะมากแบบวันหนึ่งอะผมแบบแอคทิวิตี้ผมวันหนึ่งเหมือนแบบผมนอน7ชั่วโมงอะแล้วก็อีก16ชั่วโมงผมว่าแอคทิวิตี้แบบขยับร่างกายตลอดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็เลิศเหมือนกันรู้สึกดีเพราะรู้สึกว่าเราโตขึ้นทุกวันเดี๋ยวนี้เวลาผ่านไปไวมากเราก็อยากให้แบบ
วันหนึ่งของเรามันแบบมันคุ้มที่สุดอะไรเงี้ยแบบส่วนตัวผมนะอะไรก็รู้สึกเป็นอย่างนี้ก็โอเคแฮปปี้ดีครับเอาอย่างงานล่าสุดเลยแล้วกัน ก็นอนตอน4 ทุ่มตื่นตี 4ครึ่งมาเตรียมตัวไปวิ่งเสร็จปุ๊บก็กินข้าวสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บกลับไปนอนตื่นมาก็ไปฟิตเนสเสร็จปุ๊บอาบน้ำไปเรียนร้องเพลงเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกไปหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาเสร็จปุ๊บตอน 4 ทุ่มก็ไปเรียนภาษาอังกฤษเรียนชั่วโมงนึงแล้วก็นอนเนี่ยก็รู้สึกว่ามีอะไรทำเยอะดีผมก็เหมือนบุ๊กอะบางทีแบบเห็นน้องๆหลายคนแบบร้องเพลงแล้วแบบโหมันจอยกันมากเลยเราก็อยากแบบไปอยู่จุดนั้นกับน้องเหมือนกันใช่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กเหมือนเดิมนะเอาจริงแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปให้ตอนเรา18อย่างเงี้ยเรามองรุ่นพี่ที่เขาอายุ27อ่ะอุ้ยดูเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ โตมาก แต่พอ เลย มาถึงเราเองอ่ะบุ๊กว่าทุกคนแหละมันมีความเป็นเด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยแค่เราจะแสดงด้านนั้นออกมาให้ใครเห็นแค่นั้นเองแบบเรากล้าแสดงขนาดไหนอะไรเงี้ยก็ยังรู้สึกว่ามองตัวเองว่าเป็นเด็กอยู่ครับก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ผิดพลาดได้ครับเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบยังรับมือกับปัญหาทุกอย่างได้ไม่ได้ดีหรอกบุ๊กว่าคนเรามันไม่ได้รับมือปัญหาใหม่ๆหรือแม้กระทั่งปัญหาเก่าๆที่แบบเกิดขึ้นกับเรามา10 รอบ20 รอบอย่างเงี้ยบางทีเวลาเราเจอปัญหาเราก็ยังรับมือมันไม่ได้อยู่ดีครับแต่ก็แค่รับมือได้ดีขึ้นแค่นั้นเองครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรมีแบบแผนกับชีวิตมากขึ้นนะครับรู้สึกว่าจะทำอะไรก็ต้องคิดมากขึ้นจะพูดอะไรก็ต้องคิดมากขึ้นแล้วก็ที่ชอบที่สุดเลยคือรู้สึกว่าตัวเองสามารถวางแผนอนาคตชีวิตตัวเองได้ใช่นี่เป็นเรื่องที่แบบรู้สึกภูมิใจกับตัวเองมากๆครับแล้วก็ไม่ได้แค่แผนของชีวิตตัวเองแบบคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยในครอบครัวอะไรเงี้ยครับมุมนี้แหละ ใช่แล้วรู้สึกว่าบุ๊กก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กนะคือบางทีเห็นรุ่นน้องมาอย่างเงี้ยก็ยังบุ๊กก็ไม่ได้ดึงเข้มดึงเท่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าตัวเองก็อยากไปจอยๆกับน้องอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยอายุ27แล้วนะแต่ก็มีอยู่วันหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเอง27แล้วนะวันที่ไปออกกองกันน้องมานั่งถอดงอกบุ๊กอะ งอกเริ่มขึ้นใกล้แล้วต้องไปย้อมผมแล้วผมรู้สึกว่าผมยังรู้สึกจอยกับแบบเวลาอยู่กับเพื่อนอยู่กับน้องอยู่กับพี่อย่างเงี้ยผมก็ยังแบบก็ยังบ้าๆบอๆอยู่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเรามันก็ยังแบบมีความวัยรุ่นอยู่ในตัวก็เลยแบบไม่กล้าพูดว่าตัวเองแบบโตแล้วอะไรเงี้ยใช่เพราะเราก็ยังแบบมีมุมที่เรายังแบบว่ายังเล่นกับเพื่อนอยู่เลยอะไรเงี้ยใช่ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองยังไม่โตแหละยังเป็นเด็กคนนึงใช่เป็นแบบเด็กโตแล้วกันเป็นเด็กโตอะไรเงี้ยเป็นเด็กโตวัยรุ่นตอนปลายเรื่องความรับผิดชอบแล้วกันถ้าเราทำสิ่งนี้ผลลัพธ์ A ผลลัพธ์ B อ่ะมันจะเป็นยังไงผมมักจะคิดถึงผลลัพธ์ที่แบบว่าถ้าทำสิ่งนี้แล้วมันไม่ดีมันจะเกิดอะไรขึ้นมาก่อนบ้างเราจะคิดถึงปัญหาก่อนแล้วเราก็จะเลี่ยงสิ่งนั้นไปเลยมีความยั้งคิดมากขึ้นอันนี้ผมรู้สึกว่าผมโตขึ้นในเรื่องความคิดแล้วก็เรื่องนี้แหละครับที่ทำรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เรื่องความรับผิดชอบอย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยไม่เคยตื่นเช้าไปเรียนเลยนะผมเป็นเด็กที่แบบว่าผมไม่สามารถตื่นตี 5:30แล้วก็ไปเข้าแถวแบบที่โรงเรียนตอนแบบ7 โมงได้อะไรเงี้ยแต่พอโตมาเนี่ยกลายเป็นเราเองที่แบบวางตารางชีวิตให้ตัวเองเนี่ยใช่มันก็เลยแบบรู้สึกว่าสิ่งนี้ทำให้เราโตขึ้นใช่คิดว่าน่าจะเป็นการที่เราวางแผนมากขึ้นแล้วครับวางแผนในอนาคตตัวเองว่าอีก5 ปี10 ปีเราจะทำอะไรอยู่เราจะไปอยู่ตรงไหนนะอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบมองเรื่องอนาคตมากขึ้นแหละครับใช่สมมุตินะบุ๊กมีเงินอยู่ 50,000บุ๊กตอนนั้นบุ๊กคิดเลยตอนนั้นบุ๊กอยากทำห้องตัวเองใหม่อยากทำห้องมากบุ๊กมีได้เงินมา 50,000จากการถ่ายหนังใช่ไหมครับบุ๊กก็เอาเงินไปทำห้อง 40,000แล้วบุ๊กก็แค่คิดว่าเงินอีกตั้ง10,000บุ๊กอยู่ได้ตั้ง2 เดือน3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยบุ๊กก็คิดแค่นั้นเลยแต่ว่าบุ๊กไม่ได้คิดว่าเราเพิ่ง23เราไอ้เงิน 10,000น่ะเราจะไปใช้ยังไงต่อเราไม่ได้คิดวิธีหาอะไรเงี้ยแล้วแบบใช้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดเรื่องการใช้เงินมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเราวางเรื่องการใช้เงินมากขึ้นวางแผนเกี่ยวกับอนาคตมากขึ้นอะไรเงี้ยครับอย่างที่ทุกคนรู้ว่าแบบผมเป็นคนแบบ
ชอบออกกำลังกายนะผมก็คงจะแบบไปหาแบบกิจกรรมแบบแอดเวนเจอร์ทำนอกบ้านอาจจะแบบว่าไม่ได้ไปเล่นฟิตเนสก็อาจจะแบบไปเล่นเวกบอร์ดเวกเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับใช่หรือว่าก็อาจจะแบบนัดเพื่อนๆแบบว่ามานั่งแบบมานั่งมีตติ้งกันอะไรเงี้ยก็แบบอาจจะแบบไปนั่งชิลอะไรอย่างเงี้ยกันแบบแฮงเอาท์กันอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าช่วงนั้นมีหนังที่อยากดูก็จะไปดูหนังใช่เพราะเราเป็นคนชอบดูหนังมากพอเวลาเราทำงานเยอะหนังที่แบบเราอยากดูเราก็ไม่ค่อยได้ดูเพราะเราทำแต่งานอะไรเงี้ยก็แบบถ้าแบบฟรีเดย์ก็แบบอยากแบบไปเจอเพื่อนกินข้าวดูหนังอะไรครับปล่อยจอยอะไรเงี้ยสบายๆผมก็เป็นคนทำอะไรคนเดียวตลอดนะแบบว่าเวลาไปเล่นฟิตเนสอย่างเงี้ยบางทีผมก็ไปเล่นคนเดียวบางทีผมจะไปต่างประเทศคนเดียวเลยไปดูหนังก็ชอบดูคนเดียวคือบางทีเราอยากไปกับเพื่อนนะแต่บางทีเพื่อนมันไม่ว่างอะไรเงี้ยผมเคยดูหนังอ่ะคนเดียวอ่ะวันหนึ่งอ่ะ3 เรื่องอ่ะ เดินวนๆนะใช่ คือจริงอ่ะทำกิจกรรมคนเดียวได้ทุกกิจกรรม แต่ว่าถ้ามีคนมาชวนแบบอยากทำด้วย เราก็แบบเวลคัมอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางทีเราก็เหงาก็มีเหมือนกัน ใช่ ถ้าสมมติตัดเรื่องงานออกเลยใช่ปะจริงๆมันเป็นสิ่งที่บุ๊กว่าจะทำเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยแหละที่จะถึงเพราะว่ามันมีช่วงหยุดอยู่ประมาณ3 วันอะไรอย่างเงี้ยครับบุ๊กจะไปเดินเล่นที่ไหนก็ได้ครับแบบว่าหมายถึงเราจะนั่ง BTS ไปบุ๊กตั้งใจไว้ว่าไปเดินถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไปใช้ชีวิตแบบอยู่คนเดียวเลยอะไปแบบไปเปื่อยทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยหิวก็กินอยากไปไหนก็ไปเห็นป้ายบอกทางนี้อยากไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ยครับไปนั่งเรือไปอาจจะไม่ได้ไปไกลแบบต่างจังหวัดก็คงแบบในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับไปนั่งแบบตรงสะพานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าช่วงนี้บุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กโหยหาชีวิตแบบส่วนตัวเหมือนกันอะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะแบบผมตอบได้นะเรื่องเนี้ยเพราะว่าเราทำงานในวงการเนี่ยเราแบบเจอคนตลอด แล้วเราต้องแบบว่าเจอคนเยอะมากหน้าหลายตาจนบางทีแบบว่า give and take ทุกคนจนเราแบบเราไม่ได้อยู่กับตัวเองเนี่ยเพราะนั้นผมก็เข้าใจชีวิตกับตัวเองใช่เพราะฉะนั้นแบบพอเวลาเรามีเวลาว่างเนี้ยก็จะเป็นคนที่แบบอยู่กับตัวเองบ่อย ซึ่งใครมาทักเราก็ยินดีนะแต่ว่าโอเค ถ้าเราอยู่ในโลกของเรามันก็แฮปปี้ดีเหมือนกันใช่บางทีเหนื่อยๆมากเงี้ยอยากอยู่กับตัวเองมากเลยใช่ซึ่งเนี่ยแหละครับก็ถ้าสมมติมีเวลาว่างจริงๆก็คงแบบออกไปใช้ชีวิตคนเดียวแบบไปเปื่อยแบบอยากทำอะไรก็ทำเหมือนให้ตัวเองกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งที่ไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องคิดเรื่องงานไม่ต้องคิดเรื่องแบบเรื่องเงินเรื่องอนาคตอะไรเงี้ยไปใช้ชีวิตเหมือนสมัยก่อนที่รู้แบบอยู่ๆอยากนั่งรถเมล์ไปไหนก็ไปอยากจะไปแบบปากน้ำที่ไหนก็ไปเคยนั่งรถสาย8ยาวไปถึงสุดสายจะไปถึงไหนก็ไปอะไรเงี้ยครับใช่ก็อยากกลับไปใช้แบบกลับไปแบบโมเมนต์นั้นอะไรเงี้ยครับทำงานกับมาเหนื่อยอย่างเงี้ยเจอพ่อเจอแม่แมวเปิดประตูมามันรอรับเยอะแค่นี้ก็แบบฟูลฟิลแล้วนะอย่างวันนี้ตื่นเช้ามาก็ลูกๆผมเนี่ยมันก็มารอหน้าห้องอ่ะพอคือเราก็รู้แหละว่ามันอยากเข้าห้องเราแล้วมันก็มานอนมาอ้อนเราอย่างเงี้ยก็แบบมีความสุขแล้วก็ความสุขอีกอย่างของผมช่วงนี้เล็กๆน้อยๆก็คือผมเป็นคนเหมือนแบบว่าผมจะมีร้านอาหารร้านโปรดอะไรเงี้ยที่แบบว่าชอบกินตอนเด็กแล้วแบบว่าผมก็จะไปกินตอนแบบสมัยเรียนมัธยมสมัยแบบเรียนมหาลัยเงี้ยผมก็จะแบบไปหากินผมเองเนี่ยก็แบบขับรถไปกินก็แบบรู้สึกแบบมันแบบว่าคิดถึงความทรงจำเก่าๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบไปตามร้านอาหารที่เราเคยกินแบบได้กินอาหารดีๆได้ดูซีรีส์ที่แบบที่ลิสต์ว่าอยากดูแล้วก็ได้กินร้านอาหารโปรดที่แบบได้กินอีกครั้งอะไรเงี้ยตอนสมัยแบบเรียนก็มีความสุขนะน่าจะเป็นการอยากทำอะไรเราได้ทำตามที่ใจต้องการอะไรเงี้ยอย่างเช่นอยากเล่นเกมก็เล่นเกมอยากไปนู่นไปนี่ได้ไปแค่นั้นเลยครับนี่คือความสุขแบบที่หาได้ในแต่ละวันของบุ๊กแล้วหรือแบบบางทีอยากตื่นเช้าอย่างเงี้ยแล้วแบบเราฝืนตัวเองตื่นเช้าขึ้นมาได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกมีความสุขแล้วที่เราแบบเฮ้ยเราตั้งใจเราทำได้อะไรเงี้ยผมว่าก็เป็นเรื่องเดียวเลยคือผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าตอนเด็กผมย้อนกลับไปได้นะถ้าผมตั้งใจเรียนนะผมอยากรู้ว่าผมแม่งจะเป็นยังไงเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นสิ่งเดียวที่แบบว่าผมไม่เคยทำเลยอะไรเงี้ยแล้วมันก็ผ่านไปแล้วมันก็แก้อะไรไม่ได้แล้วผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าวันนั้นน่ะผมเป็นเด็กที่แบบว่าตั้งใจเรียนเหมือนที่แบบผมเป็นคนแบบอยู่ในระเบียบวินัยนะตอนเนี้ยผมอยากรู้เหมือนกันว่าเส้นทางนั้นที่ผมไม่ได้ทำแล้วถ้าผมทำได้ชีวิตผมตอนเนี้ยจะเป็นยังไงมันจะเป็นอีกแบบไหมอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าผมที่แบบว่าอยู่นอกกรอบมาตลอดมันก็แบบหล่อหลอมให้ผมแบบเป็นคนแบบนี้คิดแบบนี้แสดงออกแบบนี้และถ้าตอนนั้นผมเป็นคนโฟกัสตั้งแต่เด็กผมจะเป็นยังไงผมก็เคยถามตัวเองหลายรอบเหมือนกันเพราะว่าผมเสียดายมาคิดได้เองตอนโตว่ามันมีเส้นบางๆกั้นอยู่
ระหว่างสนุกกับทำลายชีวิตตัวเอง เพราะว่าบางอย่างมันก็แบบย้อนกลับมาไม่ได้ คือผมมาบอกทุกคนเสมอนะแบบรุ่นน้องอะไรเงี้ยทุกคนที่แบบว่าพี่ขี้เกียจเรียนจังเลยเนี่ยผมอาจจะบอกทุกคนเสมอว่าเชื่อพี่เถอะตั้งใจเรียนเถอะเพราะว่าถ้าการเรียนเป็นสิ่งเดียวที่เราทำได้ดีอะตอนเนี้ยก็ทำให้มันดีไปเลยสนุกได้แต่แบบก็ต้องเรียนด้วยอะผมมาถามตัวเองเนี้ยบ่อยมากว่าถ้าตอนนั้นตัวเองย้อนกลับไปได้แล้วว่าเราแม่งตั้งใจเรียนเราจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยผมคงรู้สึกดีกว่าเนี้ย ของบุ๊กเหรออาจจะตลกนิดนึงนะไม่ได้จริงจังมากเป็นคำถามที่บุ๊กคิดเหมือนกันนะว่าถ้าสมมติบุ๊กอายุสักแบบ60อ่ะ50แล้วกันเอา50พอบุ๊กจะอยู่ตรงไหนอ่ะหมายถึงว่าบุ๊กจะใช้ชีวิตแบบไหนอยู่อะไรเงี้ยบุ๊กจะได้เลี้ยงหมากี่ตัวนะอะไรเงี้ยคือไม่ได้เป็นการวางแผนนะครับเป็นความฝันที่อยากมีบุ๊กอยากเป็นคนแก่ที่แบบบุ๊กตื่นเช้ามาแล้วก็มีหมามาเลียหน้าอะไรเงี้ยมีหมามีแมวแล้วก็แบบว่ามีสวนใหญ่ๆแล้วก็ไปเดินเล่นไปวิ่งเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็จุงหมาสัก4 ตัวล่าแล้วก็มีเพื่อนบ้านทักอะไรเงี้ยคือก่อนหน้านี้บุ๊กก็เป็นคนที่แบบชิลๆมากกับชีวิตอะไรเงี้ยพอเนี่ยย้ายมา 4-5 ปีที่ผ่านมาก็เริ่มจริงจังสิ่งที่กลัวที่สุดเลยก็คือถ้าใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆเราไม่มีจุดเทิร์นพอยต์เราใช้ชีวิตเครียดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแบบเครียดขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับกลัวว่าเราจะไม่ได้ไปใช้ชีวิตในแบบนั้นอะไรเงี้ยบุ๊กก็ยังตอบคำถามตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่าอนาคตบุ๊กจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับตั้งคำถามตัวเองว่าเราจะโตไปเป็นผู้ใหญ่แบบไหนนะอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคำถามที่ยังไม่รู้คำตอบใช่ผมอยากได้ความคิดแล้วกันที่ผ่านมาผมอาจจะแบบคิดน้อยไปบ้างคิดไม่ลึกพอบ้างฉะนั้นผมอยากได้ถ้าเลือกได้ผมอยากให้ความคิดผมแบบเฉียบขาดขึ้นคือผมเป็นคนอะทำอะไรรอบคอบอยู่แล้วแต่ผมก็รู้สึกว่าบางอย่างผมก็ยังแบบรู้สึกว่ามันยังไม่พออยากเป็นคนที่แบบว่ามีความคิดที่ดีขึ้นจุดเริ่มต้นก็คืออยู่ที่เราใช่ไหมถ้าเรามีแบบความคิดที่มันดีเงี้ยผมว่าหลายๆอย่างมันจะตามมาง่ายมากเลยแต่ถ้าเราเป็นคนมีความคิดเราจะรู้เลยว่าโรดแมพเราต่อจากนี้จะเป็นยังไงใช่เพราะถ้าเรามีไกด์ที่ดีเราไม่ต้องคิดถึงเรื่องอนาคตเลยนะเพราะว่าปัจจุบันมันจะตอบได้แล้วว่าอนาคตอีก20 ปีต่อจากนี้มันจะเป็นยังไงถ้าเรามีชุดความคิดที่มันดีเพราะว่าหลายๆอย่างอย่างเงี้ยผมก็แบบบางทีผมก็ยังคิดไม่ออกก็ถ้าเลือกได้ก็อยากได้ชุดความคิดที่มันแบบปลดล็อกทุกอย่างที่แบบให้คำตอบกับผมได้เลยว่าต้องทำสิ่งนี้นะครับมันจะเป็นอะไรที่เวิร์กมากสำหรับผมคือถ้าเป็นสมัยก่อนนะบุ๊คคงคิดว่าแบบเป็นเงินอะไรเงี้ยคือไม่ได้หมายความว่าตอนนี้แบบมีตังอะไรมากมายขนาดนั้นนะแต่บุ๊คแค่รู้สึกว่าพอโตขึ้นมาแล้วจริงๆพอเรามีเงินพอที่จะทำหลายๆอย่างไปกินข้าวไปนู่นไปนี่พาพ่อแม่ไปเที่ยวได้แล้วอ่ะบุ๊ครู้สึกว่าเงินไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตอ่ะมันไม่ใช่ความสุขทั้งหมดเลยคือตอนนี้บุ๊คขอแค่คนรอบตัวบุ๊คสุขภาพดีรวมถึงตัวบุ๊คด้วยใช่เพราะว่าไม่รู้สิรู้สึกว่าช่วงเนี้ยบุ๊คให้เวลากับที่บ้านน้อยมากบุ๊ครู้สึกว่าบุ๊คกลัวจังเลยอ่ะกลัวว่าเราทำแต่งานแล้วเราไม่ได้แบบไม่ให้เวลากับที่บ้านกับครอบครัวเลยบุ๊คกลัวว่าความสัมพันธ์มันจะจางหายไปหรือแบบเราอาจจะไปเที่ยวกับที่บ้านได้น้อยลงอะไรเงี้ยใช่บุ๊คก็เลยรู้สึกว่าอยากให้พ่อกับแม่พี่อย่างเงี้ยยังสุขภาพดีอยู่แล้วแบบไปเที่ยวกันเหมือนตอนเด็กๆอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เราก็พอมีกำลังทรัพย์แหละที่จะพาเขาไปเที่ยวในที่ที่แบบในที่ที่เราอยากไปได้แล้วอะไรเงี้ยพาไปกินนู่นกินนี่ได้แล้วอะแต่สิ่งที่ขาดคือเวลาครับอย่างปีใหม่เงี้ยปีนั้นที่จะถึงปีที่แล้วก็ได้บอกว่าเอางานก่อนนะเวลาเดี๋ยวถ้ามันไม่มีงานเราค่อยไปเที่ยวกันสรุปมีงานเข้ามาก็ไม่ได้ไปเที่ยวปีนี้บุ๊กตั้งใจไว้เลยว่าล็อกคิวไว้เลยแล้วเดี๋ยวต้องไปให้ได้อะไรเงี้ยจะไม่ฟังแม่แล้วไปเที่ยวกันเถอะคือเวลามันหาซื้อไม่ได้นะตังค์อ่ะถ้าไม่ตายอ่ะมันไม่ต้องรวยขนาดล้นฟ้าหรอกเราก็ใช้ชีวิตมีความสุขได้อ่ะแต่ว่าเวลาที่ป๋ากับแม่จะยังแข็งแรงไปเดินขึ้นไปกำแพงเมืองจีนด้วยกันไปภูเขาฟูจิหรือใกล้ๆไปขึ้นภูทับเบิกด้วยกันหรือไปภูชีฟ้าด้วยกันอย่างเงี้ยถ้าสมมตินะพ
พ่อกับแม่แก่ตัวลงอย่างเงี้ยก็คงไปเดินด้วยกันไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยถ้าขอได้ก็ขอนี่แหละครับ ขอสุขภาพพ่อแม่ให้แบบให้ดีไปเรื่อยๆอยู่กับเราไปนานๆอะไรเงี้ยครับแค่นั้นพอรวมถึงตัวเองด้วยครับ ใช่ คือก่อนๆบุ๊กจะตอบว่าฟอสอยากให้ฟอสแบบรีแลกซ์มากขึ้นใช่ปะเดี๋ยวนี้ฟอสเป็นคนที่แบบรีแลกซ์แล้วอะไรเงี้ยไม่ได้เคร่งไม่ได้สติ๊กทุกอย่างไปหมดอะไรเงี้ยถ้าให้นึกก็คงขอให้คนใจดีกับฟอสเยอะๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าหลายๆอย่างอะเนาะเราผ่านนู่นผ่านนี้กันมาอะไรเงี้ยเราก็เห็นหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับรู้ว่าเขาเจออะไรมาหนักอะไรเงี้ยหรือแบบไม่รู้ทุกเรื่องแหละนะหมายถึงนะก็อยากให้โลกใจดีกับฟอสมากขึ้นแค่นั้นครับปุ๊กก็เป็นคำเขาเรียกว่าที่ดีมากๆนะแบบถึงแบบถ้าทุกคนใจดีกับเราไม่ต้องทุกคนก็ได้ก็ดีแล้วอะไรเงี้ยคือบุ๊กเป็นคนมีของแต่ว่ามันขาดเขาเรียกว่าขาดความมั่นใจเลยผมก็อยากให้ถ้าเลือกได้ก็อยากให้ความกล้าเพื่อนอะไรเลยใช่บอกบุ๊กเสมอว่าถ้าทำอะไรอะทำเลยทำให้สุดไม่ต้องมาคิดเลยว่าใครมันจะคิดยังไงอะเรารู้ตัวเองก็พอว่าเราทำอะไรอยู่นะถ้าเลือกได้ก็อยากให้ความกล้าเพราะถ้าเรากล้าเนี่ยมันจะมีแค่ทำกับไม่ทำซึ่งถ้าได้ความกล้าแล้วมันทำทุกอย่างที่แบบอยากทำแน่นอนเพราะว่าก็อย่างที่บุ๊กบอกแล้วว่าเวลามันผ่านไปไวอะไรเงี้ยฉะนั้นถ้ากล้าอะไรแล้วก็แบบทำให้สุดไปเลยอย่างน้อยสำเร็จหรือไม่สำเร็จเราไม่รู้แต่อย่างน้อยมันไม่คาใจก็เลยอยากให้แบบความกล้าละกันใช่เจ้าเก่งมากแล้วบุ๊กคำเดียวกันครับ เก่งมากแล้วเจ้าเก่งมากแล้วใช่ของบุ๊กเป็นเก่งมากแล้วมึงเก่งมากแล้วไอ้บุ๊กเก่งมากแล้วแค่นี้เลยเติบโตมาได้27 ปีได้ขนาดนี้ก็เก่งมากแล้วก็ดีแล้วที่ไม่เคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครแค่ดูคนอื่นแล้วมาพัฒนาตัวเองแล้วดีกว่าตัวเองเมื่อวานก็พอแล้วก็เก่งมากแล้วไอ้ฟอสใช่เหมือนกันครับเก่งมากแล้วครับเก่งมากแล้วเก่งมากแล้วเพื่อน